Toyota CSR ตัวใหม่นะครับป้ายแดงนะครับติดแหลกจักรยานท้ายรถนะครับตูเล่เอ็กเพสนะครับ970นะครับบรรทุกจักรยานได้2คันนะครับมีสายมีตัวประคองล้อนะครับเป็นสายสแตปหมดนะครับยึดกับตัวขอล่าเป็นหัวบอล50มิลนะครับโอเคนะครับสำหรับ Toyota CSR ติดแหลกจักรยานท้ายรถตูเล่เอ็กเพสนะครับ970บรรทุกจักรยาน2คันตัวใหม่โอเคเรียบร้อยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมตัว Toyota CSR นะครับ